สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Bluetooth Car Receiver Auxiliary ของ Ugreen นะครับเป็นตัวไอเทมใหม่อีกตัวหนึ่งที่ผมสั่งเข้ามานะครับว่ามันมีความพิเศษยังไงนะครับให้ดูกล่องก่อนนะฮะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆเนาะดูรูปกล่องก่อนในราคาประมาณ200ต้นๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนะให้ดูนะเดี๋ยวกล่องอันนี้ก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ของกล่องนะครับเป็นไวเลสซาวด์ใช้กับรถใช้เพลงแล้วก็มีไมโครโฟนด้วยนะครับเป็นตัวสายยืดหยุ่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นด้านข้างของกล่องคือ High Sound USB 2.0 10 เมตร Transmission นะครับส่งได้10 เมตรนี่คือผลิตภัณฑ์ของกล่องเขานะครับยูกรีนนี่เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผมเลือกใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าทำผลิตภัณฑ์ออกมาดีมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นสายต่อเสียงภาพนะตัวนี้ครับมาดูสเปคหน่อยครับเป็นโมเดล CM309 Bluetooth name ก็คือเวลาเราเชื่อมต่อมันจะขึ้นเป็น Ugreen 70601เป็น Bluetooth เวอร์ชัน 5.0 นะครับปกติ Bluetooth ที่เราใช้กันอยู่นะครับถ้ายังไม่ใช่ปัจจุบันจะเป็นประมาณ 4.2 นะครับแล้วก็เป็นการตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 20 Hz ถึง 20 kHz คือเป็นช่วงความถี่ที่หูคนฟังได้นะครับ Output Power ก็อยู่ที่ 740 มิลลิโวลต์ IMS นะครับแล้วก็ระยะการทำงานของเขาก็คืออยู่ที่ 10 เมตรอันนี้ก็คือเป็นอันนี้ไม่แน่ใจเป็นอะไรไม่รู้ความเพี้ยน 0.05% แล้วก็อันนี้เป็น Signal Ratio 94 เดซิเบลโอเคอันนี้ก็ว่าเป็นข้อควรระวังครับคือก็อย่านำไปใช้ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กอาจจะรบกวนอันนี้ก็เป็น Ugreen Bluetooth Car Receiver Auxiliary with Microphone Space Gray นะครับเป็นสีเป็นผลิตภัณฑ์ของกล่องนะครับเป็นที่อยู่ของบริษัทนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับผมดูข้างในกันแกะเลยฮะอันนี้ซีนมาแล้วผมแกะตัวซีนออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันฮะเรามาดูกันออกมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่างดีเลยนะฮะอันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างดีเลยนะก็จะมีคู่มือมาให้แต่เป็นคู่มือการใช้งานครับเป็นคู่มือการใช้งานเป็นรายละเอียดเหมือนอยู่ข้างกล่องนี่แหละมีภาษาอังกฤษมีภาษาจีนมีหลายภาษามากครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับรายละเอียดการใช้งานนี่คือเป็นเมนนวลครับเมนนวลเอาดูกันทีนี้เมนนวลแปลว่าอะไรทีนี้ก็ปลาสายก็ดูออกมาอันนี้เป็น USB นะครับUSB เสียบตัวจ่ายไฟนะอันนี้เป็นไมค์ไม่ใช่ตัวเป็นสาย 3.5 มิลลิเมตรแบบสเตอริโอนะครับทำสายได้ค่อนข้างดีครับยืดสายได้ค่อนข้างยาวประมาณสักเมตรประมาณเมตรหนึ่งประมาณเมตรหนึ่งยืดสายได้ประมาณเมตรหนึ่งยืดหยุ่นได้เอาไว้เสียบกับรถที่มีออกซิลลารีนึงแล้วก็จุดเชื่อมจ่ายรวมหรือว่าใช้กับตัว power bank ก็ได้ครับเราให้ดูหน้าตานะเป็นสายยืดหยุ่นครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับทดสอบกันเราจะใช้ตัวนี้ฮะตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟผมจะใช้ทดสอบนะว่ามันจะกินไฟเท่าไหร่นะตัวนี้เป็นตัว USB tester นะกินไฟเท่าไหร่ตัวนี้มันโชว์อยู่ที่5 โวลต์คือ 0.00 แอมป์ก็จะเสียบเราจะต้องเสียบนี้ก่อนดีกว่าโอเคเราเสียบไปที่ชุดเครื่องเสียงชุดนี้เสียบเปิด SD card mode Bluetooth mode FM mode Line in mode Line in ละเสียบกับตัวนี้ Power
on. เสียบปุ๊บมันจะพูดว่า power on เลยนะ นี่เพลงอะไร อ่า นี่ก็อ่านเพลงของแฟน อันนี้กระแสยังไม่ขึ้นนะกระแสยังไม่ขึ้นนะกระแสยังไม่ขึ้นลองทีนี้เราลองมาเชื่อมเทสเสียงกันดู เข้าปกป้องเลยเพื่อนกันได้อยู่ป้อนไหนได้อยู่ป้อนไหนป้อนหนึ่งเหมือนกันเพลงไหมไม่อยู่ที่เดียวอ่ะตอนนี้เขาทำไมทำเองอ่ะ ก็เปิดบลูทูธ ครับมันมีแล้วไปเอาเข้าช่องไหนมันมีครับแล้วไปเข้าช่องไหนเขาทำเอง เห็นไหมตัวนี้ก็กด Connected. connected เรียบร้อยแล้ว แล้วไปต่อ มาลองมาเปิดเพลงดู จริงเหรอ ชึบ เห็นไหมเขาเล่นแล้วเขาเก็บมา ลองเปิดเพลงดูนะครับ เป็นบ้างไหม โอเคเมื่อกี้ผมเปิดผ่านบลูทูธแล้วก็ใช้วอลลุ่มเสียงเต็มได้ยินเสียงระดับนี้ทีนี้ผมจะเปลี่ยนนะผมจะใช้เสียงจากตูดโทรศัพท์เข้าไปที่ชุดลำโพงเลยว่าจะได้ระดับเสียงเท่ากันไหมนะโอเคผมถอดออกแล้วนะกับโทรศัพท์เนาะที่ตูดโทรศัพท์แล้วก็เข้ามาที่นี่โดยตรง Line in mode. เป็นไลน์อินแล้วนะทีนี้ก็จะเปิดเพลงเดิมนะเปิดเพลงเดิม คืออะไร ก็ให้ดูที่ระดับความดังเห็นโอเคทีนี้ผมก็ทำการทดสอบไปเรียบร้อยแล้วFM mode. เดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่งนะเชื่อมต่ออีกรอบหนึ่ง Line in mode. ถ้าเปิดปุ๊บ Power on. Power off. Power on. Connected. โอเคถ้าเปิดอีกรอบหนึ่ง ความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้านี้หักเขาโอเคก็น่าจะโอเคแล้วครับสำหรับการรีวิวสั้นๆแบบนี้คือเท่าที่ผมฟังนะฮะใช้ตัวต่อสายโดยตรงเข้ากับชุดลำโพงกับใช้ตัวบลูทูธตัวนี้คือผมรู้สึกว่าใช้สายเนี่ยจะให้สัญญาณเสียงที่ดังกว่านิดนึงแต่ใช้บลูทูธตัวนี้
ความละเอียดของเสียงก็ยังไม่ได้ลดน้อยลงนะไม่ได้ลดน้อยลง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เป็นบลูทูธตัวหนึ่งที่สามารถส่งสัญญาณได้ดีพอสมควรก่อนหน้านี้ผมเคยใช้บลูทูธแบบธรรมดานะไม่คิดตังค์50 บาท60 บาทมันจะมีปัญหาคือว่าเวลาเราไปใช้กับเครื่องเสียงชุดใหญ่เวลาเราไม่เปิดเพลงปุ๊บมันจะมีสัญญาณน้อยเข้าไปแทรกแต่อันนี้ไม่มีสัญญาณน้อยเลยนะไม่ว่ามันเป็นชุดใหญ่หรือชุดเล็กสัญญาณน้อยไม่มีแล้วก็เวลาเรากดเล่นเพลงของตัวบลูทูธราคาถูกมันมีเสียงดังกระแทกดอกลำโพงทุกครั้งเพราะฉะนั้นเคยใช้มาตั้งประมาณ 2-3 ตัวแล้วคิดว่าตัวนี้ก็เวิร์กสุดแล้วก็แถมสายยาวมาให้ด้วยแล้วก็จะใช้กับรถยนต์ได้ด้วยถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับบลูทูธยูคลีรุ่นนี้ก็น่าสนใจรุ่นหนึ่งครับเบาแล้วก็เสียบกับตัว power bank ได้กับตัว USB รถยนต์ได้โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ